นู่นน่ะที่รถบรรทุกมันเข้าอ่ะดังที่ไหนอ่ะไอ้เดี่ยวเนี่ยไปจับหน้าเลยเนี่ยบนตัวหน้าเนี่ยคานมันเนี่ยคือคานตัวเนี้ยต้องผ่านคานเชื่อต่อได้ไหมล่ะแข็งหน่อยแล้วดึงเนี่ยดึงอันนี้มันจะยกใช่ถ้าดึงอันนี้มันจะเปิดมันจะยกทั้งหมดเลยเอาอะไรมาขัดยกนี่ก็ต้องยกไม่ขึ้นยกทั้งเครื่องในการเลยเมื่อกี้แต่ถ้ายกอันนี้ยกเลยดูทหารเดินแล้วไม่เชื่อระวังนะพื้นหลังไม่ดีเอาเขาพี่เอก2 คนเลย